209กิโลอันนี้คือน้ำมันถังนี้วิ่งแล้ว209กิโลน่าจะจบแล้วถังนี้250อะไรอย่างเงี้ย
ที่ยงนี่ร้อนมากนะโอเคคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วนะครับ ผมเข้าบ้านก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ